ให้รอดจากความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยโดยเฉพาะมหายานยกย่องว่าผู้ที่ช่วยคนโดยเฉพาะที่เป็นหมอเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งฉะนั้นพุทธศาสนาฝ่ายมหายานเราจึงมีพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งชื่อพระไพศาลชยคุรุพระไพศาลชยคุรุคือพระโพธิสัตว์ที่เกิดมาพร้อมกับกระบอกยาเลยนะเพื่อมาช่วยคนเหมือนฝั่งเราก็เหมือนพระมโหสถเนี่ยเกิดมาพร้อมกับปัญญาส่วนพระเวสสันดรนั้นเกิดมาไม่ได้จะเป็นผู้ให้มาพระโพธิสัตว์แห่งการให้เราเห็นได้ว่าในบรรดาพระโพธิสัตว์หลายพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์แห่งปัญญาพระโพธิสัตว์แห่งการให้พระโพธิสัตว์แห่งเมตตาพระโพธิสัตว์แห่งความอดทนพระโพธิสัตว์แห่งอุเบกขาพระโพธิสัตว์แห่งความเพียรพระโพธิสัตว์แห่งสัจจะหนึ่งในนั้นมีพระโพธิสัตว์แห่งสุขภาพเกิดมาพร้อมกับญาวิเศษพระไพศาลชยคุรุดังนั้นเรื่องของการเยียวยาผู้คนจึงเป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องสำคัญมากกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ช่วงที่ถูกถอดจากราชการไม่ได้เป็นผู้บัญชาการทหารเรือถูกถอดจากราชการชั่วคราวช่วงที่ถูกถอดนั้นท่านได้ใช้วันเวลานั้นไปศึกษาตำรับตำรายาสมุนไพรของโบราณแล้วออกเดินสายรักษาชาวบ้านเขารับมากเรียกว่าหมอพรจนกระทั่งต่อมาในหลวงองค์ใหม่เสวยราชคืนยศทรัพย์อำนาจให้กลับไปเป็นเจ้าเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งทำไมคนไทยรักกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์บิดาแห่งกองทัพเรือมากทำไมคนที่รู้จักก็น่าจะเป็นสายกองทัพเรือสายทหารแต่ทำไมพระองค์กลับไปที่เคารพรักของชาวบ้านชาวเมืองจนเหมือนเป็นเทพองค์หนึ่งที่คนไทยเคารพนับถือนะเพราะว่าช่วงที่ปลอดจากชีวิตราชการนั้นนะท่านได้กลายเป็นหมอพรของชาวบ้านไปขุดค้นเอาตำรับตำรายาสมุนไพรของโบราณมาศึกษาแล้วก็ปรุงยาแจกชาวบ้านไม่รู้เรื่องว่านั้นเจ้านายชั้นสูงเลยนั่นน่ะลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเลยชาวบ้านไม่รู้เรื่องท่านบอกว่าเรื่องเรามาหมอพรก็พอท่านล่วงลับดับขันไปแต่ทุกวันนี้มีอนุสาวรีย์ท่านทั่วบ้านทั่วเมืองโลกจำคนที่ช่วยคนไม่ได้จำคนที่มียศมีศักดิ์แต่ไม่เคยเอายศศักดิ์มาช่วยคนลำพังการมียศมีศักดิ์ยังไม่สามารถทำให้คนได้รับการยอมรับนับถือการที่คนคนหนึ่งได้รับการยอมรับนับถือก็เพราะว่าเขาคนนั้นเอาปัญญาไปช่วยคนเอาความรู้ไปช่วยคนเราจะสำคัญขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อเราไม่ได้อยู่เพื่อตัวเองคนที่อยู่เพื่อคนอื่นจึงจะกลายเป็นคนสำคัญคุณจะมีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้านถ้าเงินนั้นเพื่อตัวเองล้นตายไปก็แค่ได้ชื่อเป็นคนรวยที่สุดในป่าช้าจะดีไปอะไรใช่ไหมสู่เรามีนิดหน่อยแล้วเราแจกออกไปแล้วเราแบ่งออกไปชีวิตที่แบ่งปันเป็นชีวิตที่คุ้มค่าที่จะมีชีวิตอยู่แต่ชีวิตที่เต็มไปด้วยการกอบป่วยนั่นแหละอยู่ยาวเป็น100 ปีไม่มีค่าพอที่จะพูดถึงชีวิตท่านอาจารย์เดชาเป็นชีวิตของผู้ให้เป็นพระโพธิสัตว์ที่เดินอยู่บนดินที่คิดที่ทำที่เสียงที่พูดทุกวันนี้ไม่มีอะไรเพื่อตัวเองเพื่อคนอื่นนั้นอาตมาเขียนไว้นานมากแล้วก่อนที่คุณตูนจะวิ่งมาจบที่ไร่ชนตะวันเขียนเป็นบทกวีมาให้คุณตูนว่าหัวใจที่เต้นเพื่อคนอื่นคือหัวใจของพระโพธิสัตว์ใครมีหัวใจที่เต้นเพื่อคนอื่นคนนั้นคือพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ไม่ใช่ที่เป็นรูปปั้นอยู่กลางสนามมันเป็นรูปปั้นโช
ช่วยคนไม่ได้หรอกพระโพธิสัตว์ที่จะช่วยคนได้จริงๆคือพระโพธิสัตว์สองมือสองเท้าที่เดินอยู่บนดินนี่คิดอยู่เสมอว่าตื่นเช้ามาวันนี้ข้าจะช่วยใครได้บ้างนี่พระโพธิสัตว์คิดอย่างนี้นะตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยคิดวันนี้ข้าจะช่วยใครได้บ้างอาตมาดูปั้นพระโพธิสัตว์ไว้ที่กลางสนามเรียกว่าพระโพธิสัตว์อาวาโลกิเตศวนชาวบ้านเรียกว่าพระโพธิสัตว์กวนอิมอาวาโลกิเตศวนแปลว่าพระผู้ยิ่งใหญ่ในการเฝ้าสนับจากความเสี่ยงของคนตกทุกข์ได้ยากพระโพธิสัตว์จะมีหูทิพย์จะมีตาทิพย์จะมีมือทิพย์หูทิพย์คือคนตกทุกข์ได้ยากอยู่ที่ไหนพระโพธิสัตว์จะไวมากถ้าได้ยินคนตกทุกข์ได้ยากพระโพธิสัตว์จะนอนไม่หลับอยากช่วยตาทิพย์คนตกทุกข์ได้ยากอยู่ที่ไหนพระโพธิสัตว์ก็จะมองเห็นมือทิพย์ก็จะมีมือเป็นพันมือฉะนั้นชาวจีนจึงปั้นพระโพธิสัตว์ปางหนึ่งเรียกว่าปางพันเมฆพันกอดพระโพธิสัตว์ท่านอยากช่วยคนสองมือไม่ทันท่านเลยอธิษฐานว่าขอให้มีพันตาและขอให้มีพันมือจะได้ช่วยคนทั้งโลกหมดทุกหมดสุขเนี่ยกวนอิมเจ้าแม่กวนอิมคนจีนไปอยู่ที่ไหนจะสร้างเจ้าแม่กวนอิมไปทุกคนทุกแห่งเพราะนั่นคือสัญลักษณ์ของจิตที่ทำเพื่อคนอื่นคิดเพื่อคนอื่นและก็ดีเพื่อคนอื่นคุณสมบัติของพระโพธิสัตว์ทั้งหมดมีในตัวอาจารย์ของเราเราได้ทั้งหลายวันนี้เราโชคดีมากที่ท่านได้มาพูดได้มาเล่าประสบการณ์ต่างๆให้เราฟังความรู้นั้นมันมีหลายชนิดความรู้บางอย่างอยู่ในตำราความรู้บางอย่างอยู่ในมหาวิทยาลัยความรู้บางอย่างอยู่ในห้องสมุดความรู้บางอย่างอยู่ในประสบการณ์ความรู้บางอย่างอยู่ในตัวชาวบ้านนี่ท่านอาจารย์มีความรู้อยู่ในตัวแต่คนที่มีความรู้อยู่ในตัวอย่างนี้บางทีสังคมไทยมองข้ามสังคมไทยคิดว่าคนจะเป็นอาจารย์ต้องเป็นศาสตราจารย์ต้องเป็นด็อกเตอร์และทำงานอยู่ในมหาวิทยาลัยเราเลยมองข้ามพ่ออุ้ยแม่อุ้ยปู่ย่าตายายของเราซึ่งเป็นคนเก่งอยู่ในป่าในดงในดอยอยู่ในบ้านนอกเข้ามาคนเก่งเต็มบ้านเต็มเมืองแต่เรามองข้ามหมดเพียงเพราะว่าท่านเหล่านั้นไม่ได้ชื่อว่าเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยไม่ได้จบครูเสียดายพอคนเก่งๆแบบนี้ตายความรู้ตายไปหมดตายไปกับคนนั่นคือเหตุผลที่พระอาจารย์ตั้งมหาวิทยาลัยพุทธศาสตร์พุทธเศรษฐศาสตร์แห่งนี้ขึ้นมาเรียนภาษาชาวบ้านว่าโรงเรียนชาวนาตั้งขึ้นมาเพราะต้องการให้คนมีความรู้ทั้งหลายเอาความรู้มากองไว้ที่นี่วันหนึ่งคนตายแต่ความรู้จะถูกส่งต่อไปอีกความรู้มีอยู่ทุกคนทุกแห่งถ้าเราเป็นคนช่างสังเกตปัญญามีอยู่ทุกแห่งหมดถ้าเราเป็นคนช่างสังเกตคนบางคนไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยนะอย่างลูกศิษย์อาตมาเนี่ยทำอาหารอร่อยมากโน่นป้ามาอยู่ข้างหอศิลป์นะเมื่อวานอาตมาเลี้ยงแขกนักธุรกิจระดับหมื่นล้านจากประเทศจีนมาหาพระอาจารย์ที่นี่ไม่ได้สั่งอาหารมาเลี้ยงเลยเราเรียกป้ามาทำผัดไทยให้กินใช่ไหมรับแขกบ้านแขกเมืองผู้หลักผู้ใหญ่มาอาตมาก็เรียกป้ามาแล้วทำให้กินอาตมาเมื่อคนพ่อแก่เมื่อ2 ปีที่แล้ววันหนึ่งได้ฉันข้าวรู้สึกทำไมเป็นรสชาติดีเลยแบบคิดว่าเอามาจากทางเราที่ไหนได้เจ้าหน้าที่ในไร่ของเรานี่เองตอนนี้เลยให้แกตั้งร้านคนเดียวเลยแล้วตั้งชื่อแบรนด์ให้แกด้วยว่าร้านมาเลยค่ะเป็นชื่อป้ามาเราตั้งชื่อให้ว่าร้านมาเลยค่ะแค่นี้เลยติดแล้ววันนี้ไม่อยู่วันนี้รับเหมาไปจัดงานเลี้ยงข้างนอกเห็นไหมเอาฝีมือดีแล้วจะไปอยู่ในห้องที่ไหนคนถ้าคนรู้แล้วคนก็เชิญวันนี้ไม่ได้เลี้ยงรับจ็อบเห็นไหมเริ่มรับจ็อบตรงนั้นรับจ็อบตรงนี้แล้วแกก็ใช้โซเชียลมีเดียเป็นด้วยนะทำอะไรเสร็จก็ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ขึ้นไปคนมาตามหานี่คือความรู้ที่อยู่ในตัวคนเล็กคนน้อยในเมืองไทยเราถ้าเราไม่รู้เอกใครกันโอ้ยทุกคนคือตำรา1 เล่มบางคนรู้เรื่องตำมาคงดีที่สุดเลยตำส้มตำหมอนี่รู้ดีที่สุดคนนี้รู้เรื่องทอดไก่อร่อยที่สุดค
คนนี้รู้เรื่องแมงมันที่ในชนบทเนี่ยมีคนงานบางคนรู้เรื่องแมงมันดีที่สุดแต่รู้ได้ว่าแมงมันจะออกเดือนไหนรู้แต่ในไร่ที่มีกินจนรู้มันอาตมาไม่ทันเลยไปรอดไลฟ์สดเก็บแมงมันเราจะคิดว่าคนเหล่านี้ไม่มีความรู้นะนี่คือยอดคนทั้งนั้นเราต้องเปิดหูเปิดตาให้กว้างไกลแล้วไม่ดูถูกกันเราเห็นว่าในแผ่นดินของเราปราชญ์ชาวบ้านเต็มบ้านเต็มเมืองทุกคนเป็นผู้รู้ได้ขอให้มีนิสัยไฟเรียนไฟรู้เปิดหูเปิดตาอยู่เสมอโยมแม่เรามาเนี่ยพูดไว้คำหนึ่งว่าฉลาดอยู่ในบ้านวิ่งสู้คนโง่เดินทางคนฉลาดอยู่ในบ้านมันฉลาดไม่เกิน3 ราคาเลยหรอกปากเก่งปากดีออกไปปากซอยข้ามถนนยังไม่เป็นเลยไปห้างขึ้นบันไดเลื่อนยังไม่เป็นเลยใช่ไหมนั่นแหละฉลาดอยู่ในบ้านวิ่งสู้คนโง่เดินทางคนโง่เดินทางมันไปเห็นบ้านเห็นเมืองกองไปโน่นมานี่ดูท่านอาจารย์อายุปูนนี้เดินสายบรรยายไปทุกคนแห่งกินให้หมดเยอะกว่าทำไมต้องเด็กออกไปตามนี้พูดอะไรคนก็ฟังทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วถามว่าทั้งหมดถ้าท่านอาจารย์ทำเพื่อตัวเองคนจะฟังไหมคนจะนับได้ถึงตาไหมคนที่ทำเพื่อตัวเองไม่มีใครเขาเคารพนับถือหรอกการที่คนหนึ่งได้รับการเคารพนับถือก็เพราะว่าเขาคนนั้นไม่ได้ทำเพื่อตัวเองจำไว้เลยคนเห็นแก่ตัวอาจได้ทุกอย่างแต่ไม่มีทางได้หัวใจคนอยากได้หัวใจคนอย่าไปเห็นแก่ตัวคนเห็นแก่ตัวอาจได้ทุกอย่างแต่ไม่มีทางได้หัวใจคนแล้วท่านอาจารย์เนี่ยเป็นตัวอย่างรักพระบริษัทคนหนึ่งมีชีวิตเพื่อช่วยเหลือเพื่อกูลคนอื่นตื่นมาก็คิดแล้วพระเจ้ายาเป็นใจใครที่พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างทุกวันนี้ก็คิดอยู่เสมอว่าทำยังไงจะให้งานแจกยาทำให้สนุกที่สุดแล้วมีความรู้ก็ไม่หวงแล้วก็แบ่งไปหมดมีเท่าไหร่ก็ปล่อยหมดใส่หมดโกนี่คือคนที่หาได้ยากเราโชคดีขนาดไหนที่ได้มาเรียนกับครูที่มีหัวใจพระโพธิสัตว์ก่อนจะจบจึงขอฝากพวกเราไว้ว่าเกิดเป็นคนจงทำตนให้มีคุณค่าด้วยการทำตนเหมือนของ3 อย่าง 1. จงเป็นดังหนึ่งโคมไฟเปล่งแสงแห่งสติปัญญาให้คนอื่นบอกทางให้คนอื่น 2. จงเป็นดั่งสะพานเชื่อมคนให้ถูกมิตรกันคนเขาแตกกันอย่าไปยุ่งให้เราอย่าไปตามให้ว่าอย่าไปยุ่งให้แย้งอยู่ที่ไหนก็ตามภูมิทั่วล่าเมตตาทุกคนเหมือนสะพานเชื่อมฝั่งนี้ไปสู่ฝั่งนั้นทำให้คนเดินไปเดินมาได้จงเป็นสะพานคือภูมิทั่วล่าเมตตาทุกคนชีวิตสั้นเกินกว่าจะทะเลาะเกินกว่าจะขัดแย้งเกินกว่าจะอิจฉาริษยาใช้วันเวลาที่มีทั้งหมดสร้างมิตรภาพเถิดแล้วโลกจะกว้างโลกกว้างสำหรับคนใจกว้างโลกแคบสำหรับคนใจแคบ 3. จงเป็นดั่งบันไดตัวเองพ้นแล้วรอดแล้วมองลงไปข้างล่างใครยังไม่รอดใครยังไม่พ้นยื่นบันไดให้เขาไต่ขึ้นมาข้างบนเก่งอะไรดีอะไรเก็บไว้คนเดียวก็ตายไปกับตัวถ้าเราเก่งถ้าเราดีถ้าเรารู้แล้วเราแบ่งให้คนอื่นเรายื่นบันไดให้คนรุ่นหลังให้เขาไปปีนขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นวันหนึ่งเราไม่อยู่ความรู้จะส่งต่อไปเองไม่จบไม่สิ้นชีวิตใครก็ตามทำตัวเหมือนของ3 อย่างนี้จะเป็นชีวิตที่คุ้มค่าต่อให้แผ่นดินหลบหน้าโลกก็ไม่กล้าลืมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าชีวิตจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อพัฒนาตนให้เป็นเหมือนของ3 สิ่ง 1. จงเป็นดั่งโคมไฟเปล่งแสงแห่งปัญญาและวิทยาการบอกทางแก่มนุษย์ 2. จงเป็นดั่งสะพานผูกมิตรทั่วล่าเมตตาทุกคนชีวิตไม่ยาวพอสำหรับความขัดแย้งจงสร้างเวรดีกว่าสร้างศัตรู 3. จงเป็นดั่งบันไดตนไปในพึ่งของตนและจากนั้นจงให้คนเขาได้พึ่งยื่นโอกาสให้สำหรับคนที่ต้องการโอกาสยื่นกำลังใจให้สำหรับคนที่ต้องการกำลังใจยื่นความรู้ให้สำหรับคนที่ต้องการความรู้ยื่นความหวังให้สำหรับคนที่ต้องการความหวัง
ท่านอาจารย์ของเราท่านมีปัญญามีวิชาการมีความรู้ภูมิธรรมที่สั่งสมมาทั้งชีวิตชื่อของท่านอาจารย์นั้นเมื่อเกิดขึ้นมานั้นมีเกียรติยิ่งกว่ารัฐมนตรีอีกพูดอย่างตรงไปตรงมาพระอาจารย์รู้จักท่านอาจารย์มานานมากเป็น10 ปีในวงการการศึกษาทางเลือกในวงการการพัฒนาอย่างยั่งยืนชื่อของอาจารย์อยู่อันดับต้นๆของประเทศไทยถามว่าทำไมเพราะอาจารย์มีความรู้แล้วทำตัวเป็นโคมไฟรู้แล้วก็ส่องให้คนอื่นไม่เก็บไว้คนเดียวทำตัวเป็นสะพานใครเชิญไปที่ไหนก็ไปวัดไกลแค่ไหนก็ไปต้องมานอนก็มานอนทำทุกอย่างเพื่อที่จะเอื้อให้คนอื่นได้รับประโยชน์จากปัญญาและวิชาการให้เยอะที่สุดอย่างมาเนี่ยอาจารย์ก็มานอนตั้งแต่เมื่อคืนมันก็ต้องนั่งเครื่องกลับอีกการเดินทางก็ต้องใช้สังขารไม่ใช่ไหมแต่อาจารย์ก็ทำตัวเป็นสะพานให้ทุกคนนั้นเชื่อมก็มาหาตัวอาจารย์ก็เชื่อมไปหาคนทุกคนช่วยเหลือเกื้อกูลทุกคนแล้วก็ทำจนเป็นบันไดคนที่ยังไม่รู้ก็ทำให้ได้รู้คนที่ยังขาดก็แบ่งให้คนที่ยังล้มอยู่ก็ยื่นมือเป็นจูงให้ลุกขึ้นมาคนที่กำลังพังงาอยู่ให้เอายาให้2-3 มื้อก็รอดตายขึ้นมานี่แหละชีวิตที่คุ้มค่าจงเป็นดังโคมไฟส่องสว่างสวัยให้แก่มนุษย์จงเป็นดังสะพานภูมิทั่วล่าเมตตาทุกคนจงเป็นดังบันไดช่วยเหลือเกื้อกูลคนทุกคนที่ต้องการความช่วยเหลือใครก็ได้ทำได้อย่างนี้นั่นคือเขาจะมีชีวิตที่คุ้มค่าอยู่ที่ไหนใครๆก็รักไปที่ไหนก็ไม่กลายเป็นคนแปลกหน้าแบกภาระไหนก็ไม่หนักเพราะมีแต่คนที่จะคอยช่วยเหลือและที่สำคัญมนุษย์และเทวดาก็รักษาวันนี้ในนามของมหาวิทยาลัยพุทธเศรษฐศาสตร์ในนามของศิษยานุศิษย์ของท่านอาจารย์ทุกคนอาตมาภาพขอประมวลเอาคุณงามความดีและเจตนารมณ์อันดีที่พวกเราทุกคนมอบแด่ท่านอาจารย์นี้จงมารวมกันเป็นกุศลบุญเรื่องราศีปกปักรักษาให้ท่านอาจารย์มีอายุมั่นขวัญยืนอยู่ก็จงมีใจไปก็จงมีโชคและได้มีชีวิตเพื่อเป็นโคมไฟเป็นสะพานและเป็นบันไดให้แก่พี่น้องเราชาวไทยไปตราบนานเท่านานเถิด